วันนี้ผมเดินทางมาทำบุญณวัดไร่แตงทองนะครับมากราบขอพรหลวงปู่หลิวปัณโกและเทพเจ้าพญาเต่าเรือนนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวผมเองและครอบครัวนะครับให้มีโชคมีลาภแคล้วคลาดค้าขายดีนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็จะมาเดินลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนนะครับเสริมสิริมงคลนะครับแล้วก็คาถาบูชาผมลงในคลิปนี้ให้ไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกก็คือจะเดินทางไปกราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมและก็หลวงพ่อโตที่หลวงปู่หลิวท่านได้สร้างไว้ณวัดไร่แตงทองนะครับท่านใดพบเจอคลิปนี้ขอให้รวยขอให้เฮงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ